อัปเดตล่าสุด 4-8 พฤษภาคม ไทยตอนบนยังคงเจอพายุฤดูร้อนบางแห่งประมาณ30-60%ของพื้นที่ ภาคใต้เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก หลังจากนั้น 9-17 พฤษภาคม ทุกภาคพร้อมรับฝนกระหน่ำ พร้อมรับมือพายุฤดูร้อนอีกรอบ การกระจายตัวของฝนประมาณ60-70%ของพื้นที่ และฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ยึดหลังคาให้แน่น ระวังลมกระโชกแรงลูกเห็บตก โปรดติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง